สวัสดีครับผู้ร่วมบำเพ็ญทุกท่านด้วยพระมหากรุณาธิคุณจากเบื้องบนสวรรค์บารมีธรรมพระบรรพจารย์ด้วยความเมตตาของรองธรรมอธิการด้วยความทุกข์ยากของผู้นำสายธรรมด้วยการสนับสนุนส่งเสริมจากอาจารย์ชี้แนะทุกท่านต้องขอบคุณผู้แนะนำรับรองที่นำพาผู้น้อยเข้าสู่ประตูธรรมวันนี้ได้พึ่งรัศมีธรรมจากผู้ร่วมบำเพ็ญธรรมทุกท่านจึงมีโอกาสได้มาร่วมศึกษาธรรมกันอีกครั้งหนึ่งวันนี้ตรงกับวันที่1 กรกฎาคมพุทธศักราช 2554 นะครับเวลา 8 นาฬิกาวันนี้เราจะมาร่วมศึกษากันหัวข้อธรรมกับคำว่าสมาธิวันนี้หลายๆคนที่บำเพ็ญธรรมศึกษาธรรมปฏิบัติธรรมนั้นคงพอที่จะเข้าใจหรือเคยได้ยินคำว่าสมาธิกันอยู่บ่อยนะครับซึ่งคำว่าสมาธินั้นเป็นสิ่งที่ทุกๆคนจะต้องมีอยู่เสมอมิฉะนั้นแล้วชีวิตของเราก็จะเกิดความสับสนวุ่นวายฟุ้งซ่านไปกับเรื่องราวต่างๆได้ดังนั้นวันนี้เราจะทำสมาธิอย่างไรก่อนที่จะทำสมาธิเราก็จะต้องศึกษาทำความเข้าใจก่อนว่าสมาธินั้นคืออะไรแล้วทำอย่างไรจึงเรียกว่าเข้าถึงสมาธิวันนี้เราจะมาร่วมศึกษากันครับสมาธินั้นหมายถึงความสงบของใจนะครับอันนี้เราต้องหมายถึงต้องเข้าใจว่าพูดถึงใจของเรานะครับใจของเรานั้นเป็นสิ่งที่ไร้รูปลักษณ์มันยากที่จะทำให้ใจของเราสงบลงได้นะฮะซึ่งใจของเรานั้นเปรียบเหมือนลิงเปรียบเหมือนม้าที่มันอยู่ไม่นิ่งสับสนวุ่นวายวิ่งไปวิ่งมานะครับซึ่งมันยากนักที่จะจับให้อยู่นิ่งได้แต่จิตของเรานั้นเป็นสิ่งที่ไร้รูปลักษณ์ก็ยิ่งยากกว่าอีกนะครับที่จะจับให้มันอยู่นิ่งได้เมื่อสมัยก่อนผู้น้อยเองนะครับตอนที่เรียนสมัยมัธยมนะครับก็ทางโรงเรียนก็มีกิจกรรมให้มีโอกาสได้ฝึกนั่งสมาธิกันแต่ผู้น้อยเป็นคนที่นั่งสมาธิได้ไม่นานจะมีความรู้สึกอยู่เสมอว่าขณะที่นั่งนั้นความคิดมันจะฟุ้งซ่านไปเรื่อยนะครับซึ่งเราไม่สามารถที่จะกำหนดหรือจะหยุดความคิดต่างๆเหล่านั้นหรือประคองความคิดนั้นให้อยู่ในความคิดใดความคิดหนึ่งได้นั้นเรียกว่ายากมากนะครับเลยเป็นคนที่ไม่ชอบที่จะนั่งสมาธิสักเท่าไหร่นักนะครับแต่หลังจากที่มีโอกาสได้มาศึกษาวิถีอัตถธรรมจึงมีความมุ่งมั่นตั้งใจที่จะเรียนรู้ถึงการบำเพ็ญปฏิบัตินะครับซึ่งมีอยู่ครั้งหนึ่งก็มีโอกาสที่ได้ไปเรียนรู้ถึงการฝึกสมาธินะครับในรูปแบบหนึ่งก็มาทำความเข้าใจก็ได้เห็นแล้วว่าการทำสมาธิต่างๆเหล่านั้นก็มีพื้นฐานมีแนวทางใกล้เคียงกันทั้งสิ้นเลยนะครับและที่สำคัญก็คือเขาไม่สามารถบอกให้เรานั้นกำหนดใจลงที่จุดใดจุดหนึ่งได้เลยก็ปล่อยไปตามภาวะของมันนั่นก็คือเป็นสิ่งที่ยิ่งยากนักที่จะทำให้ใจของเราสงบได้อย่างมากก็แค่ให้เราภาวนาคาถานะครับอะไรก็ตามหรือคำพูดอะไรก็ตามเพื่อให้ใจของเราไปจดจ่ออยู่ในสิ่งนั้นนะครับแต่หลังจากที่ได้มีการฝึกฝนอยู่เสมอจึงได้เกิดความเข้าใจว่าวันนี้เราได้รับวิถีอัตถธรรมแล้วเราได้รู้หนึ่งจุดสถิตของจิตญาณนะครับพุทธาริเจ้าทั้งหลายทรงมาประทานพระโอวาทต่างๆมากมายล้วนตอกย้ำบอกกล่าวให้เรารู้ถึงว่าการทำสมาธินั้นจะต้องทำอย่างไรนั่นก็คือเราจะต้องย้อนมองส่องตนกลับคืนสู่จุดญาณทวารนั้นขณะที่เรามีสติรู้ย้อนกลับมาที่จุดนั้นนั่นก็คือสติก็เกิดแล้วนะครับแต่คราวนี้จะเป็นสมาธิได้นั้นเราจะต้องหมั่นประคองรักษามันขณะที่เก็บสำรวมย้อนมันกลับมาแล้วนะครับตรงนี้จะเป็นสิ่งที่ยากขึ้นอีกนิดหนึ่งนะครับแต่เราก็จะต้องพยายามในช่วงต้นนั้นก็อาจจะดูถึงยุ่งยากสักนิดหนึ่งแต่เราก็จะต้องมีพลังต้องสร้างพลังที่จะก่อเกิดความมุ่งมั่นก็โดยอาศัย
มหาปณิธาน10ประการนะครับในข้อแรกที่เราบอกว่ามั่นคงในศรัทธาตรงนี้แหละมาเป็นตัวที่เป็นแรงผลักดันให้เราเชื่อมั่นต่อวิถีอนุตตรธรรมนะครับการทำสมาธินั้นไม่ได้หมายถึงเราจะต้องนั่งเสมอไปนะครับสมาธิเราจะต้องเกิดขึ้นทุกขณะจิตนะครับนั่นคือสิ่งที่เราจะต้องทำให้ได้นะไม่ว่าเราจะยืนเดินนั่งหรือนอนก็ตามนะฮะเราก็จะต้องทำสมาธิหมายถึงจะต้องก่อเกิดจิตใจที่มันสงบนิ่งนะครับเพราะนั้นนิ่งที่ไหนสงบที่ไหนนั่นก็คือเราจะต้องนิ่งสงบอยู่ที่จุดญาณทวารซึ่งจุดนี้เป็นจุดเริ่มต้นนะครับของจิตญาณหมายถึงว่าเป็นฐานที่ตั้งเป็นศูนย์กลางนะครับเพราะนั้นเราจะไปเริ่มตรงอื่นนั้นก็เหมือนว่าจิตของเรานั้นไม่ได้ตั้งมั่นหรือไม่รวมเป็นหนึ่งเดียวกับกายนี้นะครับเพราะนั้นสมาธิตรงนั้นจึงเป็นสมาธิส่วนปลายและเป็นสมาธิที่ส่วนที่อยู่ในส่วนของกายนะครับซึ่งยังไม่ใช่เป็นสมาธิอันแท้จริงซึ่งเป็นหนึ่งเดียวกันนะครับเพราะฉะนั้นเราจะต้องทำความเข้าใจว่าสมาธินั้นจะต้องกำหนดจิตลงตรงจุดญาณทวารนะฮะประคองรักษาจิตของเราให้ตั้งมั่นอยู่ที่ตรงจุดหนึ่งนี้นะฮะจึงเรียกว่าจิตหนึ่งตั้งมั่นนั่งสมาธิกลางใจนะครับการนั่งสมาธินั้นไม่ได้หมายถึงเราจะต้องอาศัยกายสังขารเราไปนั่งเสมอแต่ไม่ใช่ว่าการนั่งสมาธิด้วยกายนั้นจะผิดหรืออย่างไรเราก็สามารถทำได้ตามโอกาสตามวาระแล้วแต่กำหนดเวลามากน้อยแค่ไหนซึ่งแต่ละคนจะรู้ตัวเองนะครับวันนี้เราอยู่ในวิถีอนุตตรธรรมเราบำเพ็ญในวิถีอนุตตรธรรมการนั่งสมาธินั้นพุทธเจ้าทั้งหลายก็ได้ทรงสั่งสอนไว้บอกกล่าวไว้แม้แต่พระอาจารย์จี้กงก็ได้ชี้นำแล้วก็สอนให้เรารู้จักการนั่งสมาธิลมปราณนะครับอาวุโสของเราก็คือท่านลินเฉียนเหยินผู้น้อยเองได้ร่วมศึกษาวิถีอนุตตรธรรมมา18 ปีนะครับอาวุโสของเรานั้นมักจะตอกย้ำให้เรานั้นหมั่นนั่งสมาธิเสมอก็คือสมาธิที่นั่งนั้นเป็นสมาธิลมปราณวันหนึ่งนั่งให้ได้อย่างน้อยก็คือ 15-20 นาทีก็พอไม่จำเป็นต้องมากมายมากไปกว่านั้นเพราะการนั่งนั้นเราไม่ได้ต้องการความสงบแค่เพียงอย่างเดียวโดยที่กายของเราไม่สามารถทำอะไรนะครับเพราะนั้นนี่คือเป็นพื้นฐานเพราะนั้นการนั่งตรงนี้เป็นการฝึกฝนเพื่อให้จิตของเรานั้นค่อยๆเข้าสู่ความสงบเป็นฐานเริ่มต้นนะครับแล้วก็ฝึกฝนกายของเรานั้นให้สงบนิ่งนะครับแต่การทำสมาธินั้นเราจะต้องฝึกฝนทุกขณะจิตโดยอาศัยการกำหนดรู้ยังไปตรงจุดญาณทวารตรงจุดนี้นะครับเมื่อเรากำหนดไปแล้วเราจึงสามารถสำนึกรู้ได้การสำนึกรู้ตรงนี้ผู้ที่ฝึกฝนก็จะรู้ได้ว่าความรู้สึกต่างๆนั้นที่กายกับจิตรวมเป็นหนึ่งนั้นเป็นอย่างไรนะครับอันนี้ต้องศึกษาให้ละเอียดเราถึงจะเข้าใจเมื่อตัวสำนึกรู้ตรงนั้นเกิดขึ้นแล้วก็คือตัวสตินั่นเองเกิดขึ้นเราก็จะต้องหมั่นประคองรักษาตรงนี้นะครับขณะที่ไม่ว่าเราจะยืนเดินนั่งนอนหรือจะทำภารกิจหรืออะไรก็ตามเราจะต้องหมั่นย้อนมองส่องตนกลับมาที่จุดนี้และหมั่นประคองรักษามันไว้นะครับในทางวิถีธรรมเราอาศัยพุทธระเบียบต่างๆวิธีการต่างๆมากมายในการที่เป็นตัวกำหนดเพื่อที่จะให้เรานั้นได้ฝึกฝนไม่ว่าจะเป็นการกราบไหว้พระหรือการทานข้าวนะครับทุกขณะจิตนั้นหรือทุกขณะที่เราได้มีการกราบไหว้พระแต่ละกราบนั้นการตอกย้ำการสำนึกรู้ลงไปที่จุดนั้นนั่นก็คือเพื่อที่ให้จิตของเราที่ฟุ้งซ่านทั้งหมดนั้นวุ่นวายออกไปนั้นเก็บกลับมานะครับแต่ถ้าเราสักแต่ว่ากราบโดยที่เราไม่ได้เก็บหรือสำรวมจิตของเรากลับมานั่นก็เราก็แค่ได้ทำตามพุทธระเบียบก็คือได้แค่การกราบไหว้เท่านั้นเพราะนั้นจิตของเรายังไม่ได้ย้อนกลับมายังไม่ได้เกิดการสำนึกรู้อย่างแท้จริงและสมาธิก็ยังมิได้บังเกิดนะครับเพราะฉะนั้นเราจะต้องมีความมุ่งมั่นตั้งใจเก็บใจของเราที่มันฟุ้งซ่านทั้งหมดนี้เก็บกลับมาโดยอาศัยการฟัง
นะครับฟังอะไรครับฟังพิธีกรเอกโทนะฮะในการบรรยายหรือพูดนะครับขั้นตอนของพุทธระเบียบแต่ละคำที่เราได้ยินได้ฟังนะฮะหูของเราก็ยังฟังอยู่แต่จิตของเราก็ยังสำนึกรู้อยู่ที่ตรงจุดนั้นนะเราจึงรู้ว่าขณะนี้เรากำลังกราบพระพุทธหรือพระนามของสิ่งศักดิ์สิทธิ์พระองค์ใดอยู่กราบกี่กราบเราถึงจะกราบถูกต้องนะครับจิตของเราก็คือเรียกว่ามีสติรู้มีสมาธิตั้งมั่นการกราบของเราก็จะเป็นไปตามขั้นตอนอย่างถูกต้องตรงนั้นนะครับเพราะฉะนั้นในทุกขั้นตอนเราฝึกฝนเราจะต้องมีความมุ่งมั่นอย่างมากเพราะฉะนั้นที่ผู้น้อยได้มีโอกาสร่วมศึกษาเกี่ยวกับ4 คำในการบำเพ็ญวิถิตรธรรมก็คือศรัทธาปณิธานปฏิบัติประจักษ์ธรรมนั้นตรงนี้เป็นสิ่งสำคัญเราจะต้องก่อเกิดความเชื่อมั่นศรัทธาตรงนี้เราถึงเกิดการฝึกฝนอันนี้การทำสมาธิก็เป็นขั้นตอนหนึ่งในการปฏิบัตินะครับเพราะนั้นความแยบยลตรงนี้มันจะเกิดขึ้นกับตัวเราภาวะการสำนึกรู้ต่างๆความสงบนิ่งความใสสว่างต่างๆนั้นเป็นอย่างไรซึ่งนี่มันเป็นเพียงแค่คำพูดแต่ความสงบนิ่งความใสสะอาดหรือความว่างแท้แยบยลมีนั้นเป็นอย่างไรซึ่งอาวุโสของเรานั้นมักจะพูดอยู่เสมอว่าในความว่างก็ยังมีความมีในความมีก็ยังมีความว่างว่างไม่ออกห่างจากมีไม่ออกห่างจากว่างว่างล้วนผกผันไปหามีล้วนผกผันไปหาว่างนี่คือคำพูดที่อาวุโสของเรามักจะพูดอยู่เสมอแต่เราจะมีความเข้าใจในความจริงตรงนี้สักแค่ไหนนั่นคือสิ่งที่เราจะต้องไปปฏิบัติด้วยตัวของเราเองนะครับเพราะฉะนั้นสมาธิตรงนี้นั้นเราสามารถกำหนดรู้ได้ทุกขณะจะต้องอาศัยการสำนึกรู้ตรงจุดนี้อยู่เสมอนะครับเราถึงจะสามารถเข้าใจถึงความสงบอันแท้จริงหลังจากนั้นปัญญาก็จะก่อเกิดความสว่างไสวของปัญญาก็จะส่องแสงสว่างไปยังสรรพสิ่งต่างๆทั้งหลายจึงทำให้เรามองเห็นถึงความเป็นจริงความเป็นจริงอะไรความเป็นจริงนั้นไม่ใช่ความเป็นจริงที่พูดตามตัวหนังสือว่าสรรพสิ่งต่างๆทั้งหลายเป็นไปตามไตรลักษณ์ก็คืออนิจจังอนิจจังทุกขังหรืออนัตตาก็ตามแต่ความจริงนั้นมันคืออะไรซึ่งมันไม่ได้อธิบายหรือมันไม่ได้บอกเป็นคำพูดหรือตัวหนังสือแต่การสำนึกรู้ของเราตรงนี้แหละมันจะบังเกิดขึ้นเราจึงจะรู้การวางใจการสงบใจที่แท้จริงก็จะบังเกิดขึ้นเมื่อเราได้เจอเรื่องราวต่างๆเมล็ดพันธุ์ต่างๆที่มันผ่านเข้ามาทางตาหูจมูกลิ้นกายนั้นก็ไม่สามารถที่จะทำให้ใจของเรานะหวั่นไหวไปจากความเป็นกลางตรงนี้ได้นั่นจึงเรียกว่าเรากำลังดำเนินอยู่ในทางสายกลางเรากำลังปฏิบัติอยู่ในทางสายกลางอันแท้จริงตรงนี้นี่คือสิ่งที่ศิษย์อนุรุตธรรมทุกๆคนหรือผู้บำเพ็ญธรรมทั้งหลายนั้นควรจะต้องพินิจสำนึกรู้ในสิ่งนี้ให้มากยิ่งขึ้นนะครับวันนี้ก็ร่วมศึกษากันเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ